ชายคนนี้น่าทึ่งมากเขามีอุปกรณ์ที่เจ๋งที่ทำให้หลายคนเรียกเขาว่านักล่าสมบัติด้วยแม่เหล็กเพราะว่าเขาใช้แม่เหล็กขนาดเล็กโยนลงไปในน้ำเพื่อที่จะหาสมบัติต่างๆเขามักจะหารอบๆปราสาทหรือว่าแม่น้ำใหญ่และสิ่งที่เขาพบนั้นมันมีตั้งแต่ของไร้สาระไปจนถึงสิ่งของที่มีมูลค่าจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็โยนแม่เหล็กลงไปในแม่น้ำเหมือนเดิมและได้พบกับตู้เซฟตู้หนึ่งที่หนักมากและเขาคิดว่าข้างในนั้นคงมีสมบัติหรือทองคำแท่งซ่อนอยู่เขาตื่นเต้นและรีบหาวิธีเพื่อจะเปิดมันออกเลยได้ใช้ก้อนหินทุบไปอย่างแรงและได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นซึ่งน่าเศร้ามากที่มันเป็นเพียงแค่โทรศัพท์เก่าๆเท่านั้นเอง